ขอโทษค่ะพระท่านอภัยไปยังพี่น้องผู้โอนทั้งหลายด้วยค่ะดิฉันโดยมวลมวลไหลพี่นากับว่าอีจ้างยุจ้างหนังเบาหยอกค่ะพออีโหลไม่กับว่าเป็นใจแน่ผู้ใหญ่เนาะขออนุญาตประกาศไปทั้งไม่รุ่นเกกับเฮ้ยหัวปูยกเว้น